ตอนนี้นะคะก็ดินเนอร์เบรกอยู่ค่ะในรายการ High Roller Ultra Stack นะคะก็เป็น High Roller Ultra Stack ครั้งแรกเลยค่ะถ้าเกิดหลังเบรกที่บายทราบแล้วเนี่ยฝนจะมีประมาณ20 Big Buy ค่ะซึ่งสถานการณ์ในตัวนี้ก็ค่อนข้างเล่นกันหลากหลายรู้สึกว่ามีแพนมากมายมีสถานการณ์ที่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เห็นในรายการทั่วๆไปนะคะไม่มั่นใจว่าเป็นที่โต๊ะนี้หรือว่าเป็นในรูปแบบของรายการด้วยนะคะนี่ก็คือจดแทนมาจำนวนมากเดี๋ยวจะต้องไปถามท็อปแท็บไปถามอาจจะถ้าพี่บุญนัทเบรกอาจจะได้ถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าจะเจอแทนดีๆนะคะก็เพิ่งบัสนะคะ Ultra Stack High Roller มาต้องบอกว่าข้อเสียเปรียบของโต๊ะฝนเนี่ยคือเป็นซิกแฮนด์เดย์ตลอดเวลาก็คือว่านั่งเล่น6คนโต๊ะอื่นส่วนใหญ่จะเต็ม9คนหรือ8คนนะคะโต๊ะฝนเนี่ยไม่รู้เป็นโต๊ะอะไรที่จะนั่งเล่น6คนตลอดเวลามีคนมาเติมไม่ถึง1เลเวลค่ะเขาก็จะบัสออกไปแบบเข้ามาออกไปทำให้เลนส์ไพ่ที่แต่ละคนเปิดมันก็กว้างขึ้นสำหรับฝนก็เล่นยากขึ้นเพราะว่าสถานการณ์ที่เราเจอ6แฮนด์ก็ค่อนข้างน้อยถ้าไม่ใช่ใน Final Table นะคะทีนี้คัตออฟเปิดมานะคะ Big Buy 5,000 คัตออฟเปิด 10,000 นะคะบัตทอนคอ 11,000 ฝนเป็น Small Buy นะคะมีสแต็กอยู่26 Big Buy ด้วยกันนะคะมี AK Off Suit ฝนก็เลยรีเลสไปที่ 45,000 นะคะบิ๊กบายเขาก็ขอดูสแต็กฝนว่าฝนน่ะเหลือเท่าไหร่ดูเสร็จเขาก็ออิน2คนนั้นก็หมอบนะคะฝนก็คอไปเขาถือ99ก็ vs กับ A King of Suit ฝนก็บอร์ดไม่มีอะไรค่ะ99ก็เลยเอาแฮนด์ของฝนไปนะคะซึ่งฝนก็คิดว่าตัดสินใจถูกแล้วแหละแต่ว่าอาจจะบอร์ดไม่เป็นใจเราค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรทำดีที่สุดแล้วค่ะเจ็ด3 ถุงเลยนะผมครับ7-3เกือบดำแล้วเกือบดำมาเคลียร์ขวาแล้วนะเกือบได้ถ่ายรูปผมเจอเต็นท์หน้า registration ตอนแรกเราลงเทอร์โบกันแต่ว่าเราเห็นว่า Ultra Stack มันยัง Max Rate ได้อยู่ไม่น่าเชื่อผมว่างงๆกันเรียกอะไรนะ Ultra Stack เหรอผมก็สมัครตามมาสุดท้ายเพิ่งรู้ว่าเป็น High Roller ใบโคตรแพงเลยใบนี้แบบ100,000 กว่าบาทแล้วก็คนเยอะเลยเกือบ200 คนที่1แบบ120,000 กว่าดอลลาร์ก็เยอะประมาณ3 ล้านกว่าอะไรใกล้ประมูลแล้วนะเราแบบฟิลน่าจะเหลือแบบต่ำ1/3น่าจะประมาณแบบอีกประมาณ20-30 คนไอเดียก็ฝากเชียร์นะครับก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับอันนี้คือรายการ Turbo Double Stack ผลงานวันนี้ผมว่าก็มีเล่นดีบ้างแย่บ้างนะแต่ว่าก็ทำดีที่สุดแล้ววันนี้ก็ได้แค่ที่6นะครับโอเคก็เล่นรายการ Super Star Challenge ครับเหลือ6 คนสุดท้ายแล้วครับกำลังจะแบ็กถุงชิปครับเพื่อไปเล่นต่อพรุ่งนี้ครับมีไอเทม4 คนครับตอนนี้เหลือ6 คนอีก2 คนไอเทมครับผมก็รายการ Super Star Challenge ครับก็ลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วคือลง Day 1ลงตอนเลทเกือบปิดแล้วก็ค่อนข้างจะรันดีครับภายในชั่วโมง2 ชั่วโมงก็หาชิปได้เยอะมากๆครับเกือบเป็นชิปลีดแบบท็อป2 ท็อป 3ของทางอีเวนต์เลยครับแล้วก็ Back Day 2ด้วยชิปประมาณแบบท็อป 4มี6 คนนะครับก็อยู่ที่3 ที่ 4แล้วก็ไอเทมแล้วก็จบที่4ครับผมก่อนตกนี่การค่อนข้างเดย์ครับหมอบมาแบบ 2-3 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็พอมีแฮนด์เล่นบ้างแต่ก็ไม่ได้เทชิปเยอะขนาดนั้นครับแล้วก็มีไปบัฟไม่ผ่านบ้างบัฟพลาดบ้างเล่นพลาดบ้างแทนสุดท้ายก็คือบายมันค่อนข้างอัพเยอะแล้วครับแทนสุดท้ายเหลือประมาณ19 Big Buy ครับอยู่ Small Buy ถือ Pocket 3ครับทาง Big Buy เป็นชิป Leader ครับผมก็แจม Pocket 3เขาก็แซมคอด้วย Pocket King ครับคือทามมิ่งเขาดีมากครับแล้วก็โดนครับได้พอแตกเขาเอาอีก2 คนก็คนหนึ่งรอยัลปัด cover คนที่ฟูเฮา
เกมแล้วโอเคจบแล้วคุณเก่งว้าวนำเป็นทุ่งเลยนำเป็นทุ่งได้อะไรวะดูรักเว้ยโอ้ยใกล้เคียงมากเลยอ่ะโอ้โหเห็นผมยิ้มเลยเว้ยโอ้ว่าเหมือนกันเราเป็นเล่นต่ำมากอ่ะเฮดอัพกันไม่ได้ถึง5%ด้วยอะไรต้นสอบเปิดมา0.1 น้อย10%ต้นสอบตัวแบบพี่ฟังว่าจะมีแบบมีต้นแค่ดีกว่าใช่ไหมรายการราชานครับโอกาสสุดท้ายแล้วครับราชานไฮโรลเลอร์ครับปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นไฮโรลเลอร์ครับพอดีบายเยอะก็เลยขอทางข้ามตอนนี้ก็เหลืออยู่8 คนครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับข้ามแล้วเท่าทุนแล้วครับทริปนี้เสร็จแล้วครับการันตีไอ้10เท่าไหร่นะเขาว่าแบบผม9ชอบเลยแพ็กโหดอันนี้ไม่น่ารอดนะนี่โหดเกินไปอยากเฮ้ยคุณเก่งครับวันนี้เล่นราชาไฮโรลเลอร์ครับรายการท้ายๆของทัวร์แล้วครับก็เข้าไฟนอลครับไม่ได้คิดว่าจะได้เข้าก็เล่นกับน้องปุณณัทก็ดีใจครับได้นั่งข้างโปรแล้วก็โดนโปรตบเรียบร้อยครับผมแฮนด์รองสุดท้ายคือเอกกรีนแจมไปตั้งแต่ UTG +1 แล้วก็บิ๊กบายรับด้วยเอแจ็คแต่ว่าแจ็คปักเกือบลึกแล้วครับเกือบไปลึกแล้วครับได้แค่นี้สุดท้ายก็ UTG เหลือ3บิ๊กบายก็เลยแจมเลยไม่ได้ดูไพ่ก็ปุณณัทรับด้วย10ครับก็ไม่มีอะไรครับจบสวยๆขอบคุณครับI don't think River Pro. I think John. River Pro.โดนบ้างวันนี้ผมลงไฮโรลเลอร์ราชานก็ได้ FT กับพี่สอนแล้วก็สกันด้วยก็ตอนแรกมีชิปลีตอนเหลือแบบ4 คน 5 คนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหลือ3 คนแต่ว่าเหมือนมันมีบางตาที่ไม่เป็นไกลกับเราแล้วก็มีพอร์ตสำคัญก็คือว่า small blind เขาทับ14 บิ๊กผม snap call ด้วยคืน10 ตัวตอนนั้นผมมีประมาณแบบ40 กว่าแล้วเขามี A10 แล้วผมแพ้หลังจากนั้นก็เลยอาจจะต้องเล่นระวังขึ้นเพราะชิปมันพอกันหมดบังเอิญตาโพสต์สอบหลายๆตามีตาหนึ่งผมไปบัฟแล้วก็เจอของจริงน่าจะเจอตองบนริเวอร์แล้วก็เหมือนตาสุดท้ายก็เหมือนดีเฟนต์แบบ big blind เจอ small blind แล้วก็ติดท็อปแพ้คู่เองเงี้ยครับผมไม่ได้เสียดายผมที่ผมเสียดายสุดคือผมเป็น small blind แล้วผมรู้สึกว่า big blind มันใหญ่กว่าที่มันเป็นผมก็เลยคิดว่าผมมี12ผมเลยชอบ S Queen off คือผมมีจริงๆ15คือเชื่อว่าแบบผมลิ้มไปเขาอาจจะแจมไพ่ที่แย่กว่าหรือว่าตกแหม่มมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแหม่มที่เป็น worst queen แล้วก็ระดับว่าก็จริงๆเสียดายจริงๆโป๊กเกอร์มันเป็นเกมที่ fine margin นะจริงๆบางอย่างที่แบบเหมือนแหม่มเงี้ยอาจจะดูไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดว่า ideal world เราเล่นถูกมันมีสิทธิ์ที่จะกินเขาเต็มมากกว่าไงก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพัฒนาต่อไปก็วันนี้เป็นรายการสุดท้ายแล้วของที่นี่ก็ฝากเจอกันต่อครับเดี๋ยว AVT ข้างหน้าคือที่เจจูก็เดี๋ยวฝากเจอด้วยครับ Guess what? Yep. Last one. Okay. Okay. 30 ล้าน ปุ๊บโอ้3.5เดี๋ยวอันต่อไปลุ้นแล้วต้องเป็น000ไม่มี5 0 6 ตัวนึงอีกตัวนึงเฮ้ย11 ล้านโอเคได้อยู่ My turn againสวยตัวนึง
เฮ้ยห้าว่ะโอ้โหจีเป็นคนรักสปอนเซอร์อ่ะตึงมากเลยว่ะคือตอนนี้มันกลายเป็นคลิปเกมแล้วอ่ะมันกลายเป็นเหมือนเทอร์โบแล้วครับเพราะว่าเขาปรับเลเวลให้เร็วขึ้นจาก40นาทีเหลือ20นาทีทีนี้บลายน่าจะ250,000ไม่ก็300,000เขาน่าจะข้ามไป300,000เลยซึ่งเรามีคนเท่าไหร่เนี่ยมี1,500,000ก็คือ355บิ๊กบลายลงสวอร์บิ๊กบลายทีก็หายครึ่งสแต็กแล้วน่าจะช็อตสุดมั้งไม่มีสเปโร่เพิ่งได้เมื่อกี้มาเราช็อตสุดครับก็ต้องหาจังหวะขโมยอ่ะพูดตามตรงที่ผมลงมามันจะเป็น11 โมง 15ที่ตี 4ละอีกนิดนึงก็จะข้ามละงงมากวันนี้คือโคตรยาวแล้วเดี๋ยวเจอกันใน Final Table 6 คนสุดท้ายไปติดตามชมกันครับ肯定领先。OK。แล้วตอนนี้ก็เฮซับแล้วครับที่1ได้ประมาณ50 ล้านวอนที่2ได้30 กว่าล้านวอนตอนนี้ผมชิปนำอยู่ประมาณ 10.7 เขาเหลือประมาณ4 กว่าคือถ้าผมชนะทีเดียวผมชนะเลยก็หาจังหวะครับจะทำให้ดีที่สุดClearly put out 1.6 million. So. ไปgo go hold顶住 ，OK， OK， 维努卡1张9 ，OK， 顶住，顶。เฮ้ยรวยตายกันไปเลยบัลตี้สรุปครับบัลตี้ทั้งหมด8 ใบครับ10 ล้าน20 ล้าน30 ล้าน40 ล้านบวกเงินรางวัลอีก50 ล้านก็เป็นทั้งหมด90 ล้านวอนไทยแลนด์นัมเบอร์1ก็ Single Day Mystery High Roller ครับจริงๆมันเป็นคล้ายๆกับ Structure Turbo นะเพราะว่ามันจบช้าเขาเลยปรับให้มันเร็วมากขึ้นซึ่งก็ถนัดเราอยู่แล้วเราสายฟิปก็เข้าทางครับวันนี้ไปเล่นรายการอื่นก่อนเริ่มเล่นตั้งแต่ 11 โมงนิดๆครับ 10 โมง 15ก็ระหว่างทางเหนื่อยมากครับเพราะเรานั่งตั้งแต่ 5-6 โมงเย็นจนถึงตอนนี้ประมาณ 6 โมงเช้าครับก็ได้แชมป์ในที่สุดเพลียมากครับตอนนี้แต่ว่าคุ้มกับที่เพลียขนาดนี้เพราะว่าเราได้แชมป์ไม่ได้แชมป์นานเลยในรอบนี้โอ้ตื่นเต้นครับเพื่อนเชียร์เยอะด้วยตอนแรกนั่งเล่นเหงาๆใช่ไหมพอเหลือ 3-4 คนเพื่อนไปเชียร์กันโหสนุกมากครับความรู้สึกตอนนี้ก็ตื่นเต้นครับดีใจได้แชมป์แล้วเทหน้าตักAPT Incheon 2025 นะครับผลงานของผมก็ลงไปประมาณวันละทัวร์ก็ ITM Zodiac Classic มาได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการปลดล็อกเลยเพราะว่า Zodiac Classic เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ไฮโรลเลอร์ที่แบบผมลงทุกครั้งอ่ะไม่แคสสักครั้งเลยคือมันโมโหมันแค้นมากถือว่าเข้าไปมินแคชนะครับแล้วก็ได้ที่49มาจาก400 คนก็ถือว่าพอใจนะครับก็สำหรับผลงานใน AP Incheon นะคะรายการ Women ก็เข้า Final Table นะคะแต่ว่าด้วยความที่คนลิจิสน้อยมันก็เลยไม่ ITM แต่ว่าก็ได้รูปสวยๆกับแก๊งสาวๆแล้วก็รายการสุดท้ายเมื่อกี้เลย Hyper Turbo นะคะก็ ITM มาได้ที่18จากประมาณ137 เพลเยอร์ค่ะ APT Incheon นะฮะก็เล่นได้ดีเหมือนกันเริ่มเล่นที่ Korea National Cup
เล่นไฟล์ A ไปก็เข้านู่นเลยเข้า ITM เข้า Day 2แล้วก็ไปบัสประมาณแถวๆที่40เพราะว่าช็อตมากเหมือนกันก็เลยไม่ได้ซื้อใหม่ก็เลยไปกินข้าวแล้วก็ไปเจอฝนบอกว่ามาลงไฟล์ B ด้วยกันก็เลยมาลงไฟล์ B ด้วยกันก็จบที่ประมาณ450ประมาณนี้ก็ทำไม่ผิดจาก800กว่าคนเกือบ900ก็ถือว่าได้ ITM 2 รายการก็ถือว่าวินเรทยอดเยี่ยมยังดีอยู่ครับลงไปทั้งหมด6อีเวนต์ ITM 1อีเวนต์เรายังคงรักษาสถิติสำหรับปีนี้นะฮะคือปีที่แล้วเป็นปีพลาดปีที่แล้วไม่นับแล้วกันนะฮะปีนี้ก็คือไปทุกทัวร์นาเมนต์ ITM ทุกทัวร์นาเมนต์นะฮะมาเล่นที่เกาหลี2ครั้งแล้วได้ ITM 2ครั้งในภาคดึกทั้งคู่นี่เป็นคนมองโลกในแง่ดีมากเลยนะครับยุทธนามาดึกๆฮะฉายาเดิมของผมทริปนี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กวินที่สุดในชีวิตแล้วครับก็ได้ไป25 ล้านโคเรียนวอนหรือประมาณ600,000 บาทด้วยกันนะครับได้ที่4ในรายการ National ครับผมทริปนี้นะครับผมก็อาจจะจัดตารางเวลามาค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดไปหน่อยนะครับผมก็เลยได้ลงแข่งไม่กี่รายการนะครับผมที่แถมรายการถนัดของกวาง Turbo Double Stack ก็ถูกปรับเวลานะครับกลายเป็น Hyper Turbo Double Stack ไปนะครับก็เป็นรายการที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมก็ทริปนี้ไม่มีผลงานครับผมน่าเศร้านะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมสำหรับทริปนี้ครับก็ลงไปประมาณ4 รายการได้นะถือว่าลงไม่เยอะนะฮะรอบนี้ลงไม่เยอะ 4-5 รายการไม่เกินนี้หรอกนะครับผมเป็นที่น่าดีใจฮะที่ไม่ ITM สักอันเลย เป็นทริปเฉียดพี่เพราะว่าเฉียด ITM แบบเหลืออีกคน13ใช่ไหมเหลือ13เหลือแบบหลักแบบไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้เข้าเสียใจเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับก็เกือบเข้าเกือบทุกรายการเลยก็สำหรับตัวเองก็รู้สึกว่าพลาดแค่ครั้ง2 ครั้งใน1รายการอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เราแบบตกเลยอะไรเงี้ยก็ทำให้รู้ว่าแต่ละคนนี่คือเก่งหมดเลยต่อไปเราก็ต้องห้ามพลาดสักแทนเดียวผลงานรอบนี้ต้องบอกว่าพอมา APT Incheon 2025เนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าตอนที่ผมไปไต้หวันเยอะมากๆเพราะเราได้ศึกษาแฮนด์หลายๆอย่างนะครับเราใจเย็นขึ้นนิ่งขึ้นแล้วก็ศึกษาอะไรมาเยอะขึ้นนะครับข่าวใหญ่สำหรับวงการโป๊กเกอร์ในไทยนะครับผมก็มีการประกาศไปแล้วนะครับผมว่าเป็นกีฬานะครับผมสำหรับส่วนตัวกวางนะครับกวางก็คิดว่าเป็นก้าวแรกที่ดีนะครับผมถ้าอะไรที่มันต้องมีการฝึกฝนให้เก่งขึ้นมีการจัดอันดับได้นะครับมีการฝึกฝนทั้งร่างกายจิตใจและทักษะนะครับผมอันนั้นกวางว่ามันเป็นกีฬาแล้วล่ะเพราะว่ามันมีคนเก่งได้มันไม่ใช่เอาแต่คนโชคดีอย่างเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับในไทยน่าจะมีการพัฒนาวงการโป๊กเกอร์ไปอีกหลายๆขั้นนะครับอาจจะมีสมาคมมีโรงเรียนทั้งโรงเรียนเพลเยอร์โรงเรียนดีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็น่าจะช่วยเสริมสร้างการพัฒนาโป๊กเกอร์ของไทยให้ไประดับไกลๆกว่านี้อีกซึ่งทุกวันนี้ของไทยก็ไประดับโลกแล้วนะครับยังไงก็จะได้ช่วยกันผลักเพลเยอร์ของคนไทยให้ไปแบบมีชื่อเสียงระดับโลกกันหลายๆคนนะครับถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีเลยนะกับการที่ legalize โป๊กเกอร์เป็นกีฬามันจะสามารถทำให้มีทัวร์นาเมนต์ต่างๆมาจัดที่ประเทศไทยมากขึ้นพอมีทัวร์นาเมนต์ต่างๆมาจัดที่ไทยมากขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจเราก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับซึ่งมันก็ต้องมีคนต่อต้านนะเรื่องนี้ผมเข้าใจแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดคนได้สิ่งที่เราทำได้ก็มีเพียงแค่ว่าเราแสดงให้เขาเห็นว่าโป๊กเกอร์มันเป็น mind sport มันเป็นกีฬาที่ใช้ทั้งทักษะใช้ทั้งเรื่องของการเรียนรู้ใช้สมองคำว่าการพนันหรือว่า gambling เนี่ยการที่เอามาควบรวมกับโป๊กเกอร์ผมว่ามันดูน่าน้อยใจไปหน่อยโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ห่างไกลกับคำว่าการพนันมากๆนะครับมาเล่นโป๊กเกอร์มันจะแบบเสียเงินเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เพื่อนหลายๆคนก็เข้าใจแล้วหมายถึงว่าเขาเห็นผลงานเราแม้กระทั่งแบบพ่อแม่หรือแฟนอะไรเงี้ยคนภายนอกที่เขามองเรามาตลอด2 ปีที่ผ่านมาแบบเขาเห็นความพยายามของเราไงซึ่งเราอาจจะไม่เห็นตรงนี้เพราะเราเป็นแบบเราก็เรียนของเราไปเรื่อยๆนะทัวร์นี้มันเปลี่ยนชีวิตผมเหมือนกันนะแบบว่าทุกคนแบบแฮปปี้กับสิ่งที่ผมทำได้แล้วก็บอกว่ารอบนี้มึงจะต้องได้บิ๊กวินแบบใหญ่มากๆแน่อย่างที่บอกไปในหลาย EP ของTaste Around the World ว่าเป้าหมายของผมในปีนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเรื่องของเงินเรื่องของเกียรติยศเดี๋ยวมันก็มาเราก็คงไปหาอีเวนต์ดึกๆเล่นเหมือนเดิมก็จะเป็น APT Championship ที่ไต้หวันที่ไทเปซึ่งก็โอ้โหเมนอีเวนต์เขาบายอินเท่า WSOP แล้วอ่ะคือแบบระดับโลกเลยฮะตอนนี้วางแผนไว้คร่าวๆก็คือ APT Championship ครับตอนเดือน November ถ้ามีโอกาสเนาะก็อยากที่จะมาอีกเรื่อยๆเพราะว่าสนุกครับ
ใครที่สนใจนะครับก็อยากให้เข้ามาศึกษากันเพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมว่าโป๊กเกอร์เนี่ยคือเสน่ห์มากๆนะครับผมเชื่อครับถ้าคุณเจอประสบการณ์หลายๆอย่างที่สั่งสมคุณมาคุณจะต้องเก่งขึ้นได้และเป็นนักกีฬาที่ดีขึ้นได้ครับอยากฝากพี่ๆน้องๆชาวเทนหน้าตักนะคะนักกีฬาโป๊กเกอร์ชาวไทยทุกคนใครที่เพิ่งเริ่มฝึกกีฬานี้หรือว่าใครที่มาทัวร์แล้วยังรู้สึกว่าไม่ได้อย่างที่คาดหวังอะไรเงี้ยก็อยากให้ขอบคุณตัวเองก่อนที่ตั้งใจที่อดทนที่พัฒนานะคะฝนเป็นกำลังใจให้ฝนเชื่อว่าวันหนึ่งจะเจอสิ่งที่ตามหาค่ะเพราะว่าเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะถือว่าดีใจที่เทนตักก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้มันถูกกฎหมายขึ้นมาเราสร้างสื่อที่พูดถึงเรื่องโป๊กเกอร์เราสร้างสื่อที่เกี่ยวกับการสอนผู้คนเล่นสิ่งนี้มันเล่นยังไงมันสามารถพัฒนาขึ้นได้ยังไงเราสามารถที่จะเป็นนักโป๊กเกอร์ที่เก่งขึ้นได้แล้วก็เราสามารถเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นได้ผ่านการเล่นโป๊กเกอร์ก็ขอบคุณเทนหน้าตักมากๆนะครับที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ได้ทำอะไรแล้วก็สั่งสมประสบการณ์นะผมเชื่อว่าการที่กลับมาครั้งหน้าของผมนะจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆคนไทยทุกคนนะครับหรือว่าเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงฮะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ชาวเทนหน้าตักส่งมาให้พวกเรานะครับผมยังไงฝากเชียร์ทีมสตาร์ด้วยนะครับรอบหน้าไม่พลาดแน่นอนผมจะล่าถ้วยต่อไปผมอยากได้ถ้วยแล้วก็ผมอดทนรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เล่นโป๊กเกอร์ในแผ่นดินเกิดของเราเองเรารักสิ่งนี้ไปแล้วล่ะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดใช่ไหมพี่เขาก็รักในสิ่งเดียวผมนะเพราะไม่งั้นเขาไม่มายืนถ่ายรูปตรงนี้หรอกขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นโป๊กเกอร์ครับผม